เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเบสชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้ผมก็จะมาวาดตัวละครอย่างเลดฮักนะครับเพื่อนๆน้องๆขอกันเข้ามาผมก็จะมาวาดให้กับเพื่อนๆน้องๆได้ดูกันเลยซึ่งเลดฮักที่ผมจะนำมาวาดนะครับก็จะเป็นเลดฮักที่โผล่ออกมาในภาพยนตร์นะส่วนในคอมิกนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนโอเคและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาดเรทฮักพร้อมกันเลยครับไปกันเลยอันนี้ผมจะร่างไว้ก่อนนะทุกคนเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจที่อยากจะวาดตามก็ดูคลิปผมไปด้วยและก็วาดตามไปด้วยได้เลยนะครับ
เอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรทฮักที่เพื่อนๆน้องๆขอกันเข้ามานะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและก็คลิปต่อไปเลยอยากจะได้ตัวละครตัวไหนนะครับเพื่อนๆน้องๆก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจุ๊บ